ยายเรื่องงานสถาปัตยกรรมฮินดูต่อไปเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเชิญค่ะ Welcome back. So, temples of South India, and here I am taking 3 different forms of temple: the rock-cut caves, monolithic temples, as well as structural temples. So, this is a cave temple and dedicated to Shiva. This cave temple is from is in Maharashtra near Mumbai. What is important to notice here is that we have thousands of Buddhist caves in India, but only 200 Hindu caves. So Hindus usually did not prefer this form of architecture, but this is one masterpieces of the cave architecture. ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มศิลปะอินเดียใต้นะครับศิลปะอินเดียใต้เนี่ยสถาปัตยกรรมแบ่งเป็นสามประเภทนะครับคือถ้ำขุดนะฮะ1ถ้ำขุด2คือเทวาลัยซึ่งสลักจากหินก้อนเดียวนะฮะ3คือเทวาลัยที่เกิดจากการก่อสร้างนะฮะ3ประเภทเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ถ้ำเอลิฟันตะใกล้ๆเมืองมุมไบก่อนนะครับเป็นของประเภทแรกแล้วอาจารย์บอกว่าที่น่าแปลกคือศาสนาฮินดูไม่ค่อยชอบถ้ำขุดเมื่อเทียบกับศาสนาพุทธนะฮะศาสนาพุทธมีทั้ง1,000 กว่าถ้ำในอินเดียนะฮะส่วนศาสนาฮินดูเนี่ยมีแค่200 ถ้ำนะฮะของไทยนี่เจอถ้ำ3-4 ถ้ำแล้วก็ดีใจเลยใช่ไหมนะฮะนี่ก็เจอ200 ถ้ำนะฮะมาเจอถ้ำเขาต่างๆก็ดีใจแล้วนะฮะ So we can see that the focus of a temple complex is the Garbhagriha. But here in this temple, we have not only the Garbhagriha as the central focus, but also a sculpture which is of Mahesha Murti, a form of Shiva, and in this way it is having a dual axis in the plan. นะครับอันนี้ถ้ำนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือเป็นถ้ำซึ่งมีทางเข้า2 ทางนะฮะทางหนึ่งออกเข้ามาจากตรงนี้ซึ่งจะตรงกับคันพักฤหัสบดีอีกทางหนึ่งเข้ามาตรงนี้เราจะเห็นภาพพระมเหสีมูรตินะฮะเป็นพระวิษณุโทษพระศิวะนะฮะ5 หน้าเห็นเพียง3 หน้านะฮะอยู่ตรงนี้คือตรงนี้นะฮะส่วนคันพักฤหัสที่มีศิวลึงอยู่ตรงนี้ And the Garbhagriha here, it has got Shivaling as you can see here, and it is having 4 doorways opening on all 4 sides. So this kind of plan is called Sarvato Bhadra. นะครับคันพักฤหัสซึ่งมีประตูออก4 ทิศเนี่ยนะฮะมีชื่อสันสกฤตเรียกว่าสารวัตโตภัทระนะฮะเป็นคติที่บอกว่าความเจริญแห่งพระเป็นเจ้าผู้อยู่ภายในเนี่ยสามารถที่จะแผ่กระจายไปทั้ง4 ทิศสารวัตตระก็คือทั้งหมดนะฮะภัทระคือความเจริญเพราะฉะนั้นจึงคันพักฤหัสที่มีประตู4 ทิศจึงชื่อว่าสารวัตโตภัทระ This around the inner walls, we have found 9 sculptures exquisitely carved, and of them, like you can see on the southern side, the central one is of Mahesha Murti. It is flanked by Ardhanarishwar. Ardhanarishwar means Shiva with his consort Parvati united in one image, and Shiva Gangadhar, Shiva holding Ganga in his hairlocks. Then we have another panel like marriage of Shiva with his wife Parvati, dance of Shiva, Shiva as the Mahayogi, Shiva meditating, Shiva as killer of a demon called Andha, Shiva Nataraj, Shiva as the dancer, Shiva Yogeshwar, and finally Ravan Anugrah Murti, Ravan shaking Mount Kailash. So we have found a number of sculptures related to the stories of Shiva. นะครับในเทวาลัยหลังนี้เป็นเทพไสยวนิกายนะครับเพราะฉะนั้นประติมากรรมรอบๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพระศิวะทั้งหมดนะครับที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเช่นตรงใกล้ๆกับมเหสีมูรติเนี่ยก็จะมีภาพของพระอัฏฐนารีสวนนะครับพระศิวะกับพระอุมารวมกันเป็นองค์เดียวนะครับอันนี้เป็นพระศิวะทรงรับแม่น้ำคงคาลงมาสู่มวยผมนะครับสันสกฤตเรียกว่าพระคงคาธรนะฮะ
รือว่าการแต่งงานกับพระศิวะกับปาร์วตีอยู่ฝั่งนี้นะฮะหรือว่าศิวนาตราชเห็นไหมฮะทรงพระศิวะแห่งเจ้าแห่งการเต้นรำนะฮะพระศิวะปราบอัฏฐกาสูรนะครับอสูรแห่งความมืดนะฮะหรืออสูรตาบอดตรงนี้นะฮะพระศิวะในฐานะของ Lord of Yogis ก็คือเจ้าแห่งโยคีทั้งจักรวาลนะครับพระโยคีส่วนนะฮะและท้ายสุดอันนี้เป็นภาพของพระศิวะนะครับประทับนั่งอยู่บนเขาไกรลาศนะครับแล้วก็ทศกัณฐ์เนี่ยมาโยกเขานะครับที่ตะกี้ผมได้พูดชื่อสันสกฤตไปว่าชื่อว่าราวานุคุคารหมูลติราวานานุคารหมูลติ So in the sculptural program of this temple, we notice that the opposites are shown opposite nature of the god are shown. He is a lover of Parvati. He is getting married to her. At the same time, he is killing the demon Andakasur. So both benign and fierce aspect of Lord Shiva is highlighted. นะครับคือประติมากรรมที่นี่เนี่ยประหลาดอย่างหนึ่งคือไม่ได้เน้นสุดแอสเปกต์ในแอสเปกต์หนึ่งแง่ในแง่หนึ่งของพระศิวะมีทั้งแง่ที่พระศิวะทรงใจดีพูดง่ายๆเป็นภาพใจดีนะฮะอย่างเช่นการแต่งงานกับปาร์วตีหรือภาพดุร้ายฝั่งนี้อย่างเช่นพระศิวะเต้นนะฮะหรือพระศิวะเนี่ยปราบอันธกาสูรนะครับฝั่งนี้ดุร้ายนะฮะ Sadashiv or Mahesh Murthy image, this is very important because what you are seeing here, we are seeing only 3 faces of Shiva, but actually this sculpture symbolically represent 5 faces of Shiva. The 2 of them are not carved, but the devotee knows that actually it is not 3 but 5 faces. And again the opposite unites in one is indicated here. For instance, you can see on the left side is a feminine aspect of Shiva. She is called Vamadev, a form of Parvati, and the woman is shown as a woman with full cheeks, and also if you look at her hair locks, it has got soft curls. But on the other side is the ferocious aspect of Shiva. He is shown as Aghor, a Bhairav, the destroyer. Shiva is the destroyer, so he is shown as the Kal, and it is also indicated through his metal locks, which has got snakes and human skull as ornamentation, unlike flowers and leaves. And you can see here the fangs are coming out. So the benign and the ferocious ultimately unites in the central phase, which is calm and having a meditative quality. นะครับอันนี้เป็นภาพของพระมเหสมูรตินะครับพระศิวะผู้เป็นเจ้าแห่งจักรวาลนี้มีชื่อหนึ่งว่าสทาศิวะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้มี5 หน้า แต่ว่าเห็นแค่3 หน้านะฮะหน้าหลังไม่เห็นหน้าบนไม่เห็นนะฮะดังนั้นคนที่บูชาจงรู้ว่ามี5 หน้านะฮะแล้ว3 หน้าที่เห็นเนี่ยก็คือมีภาคพระศิวะปกติพระศิวะภาคใจดีคือเป็นผู้หญิงเห็นไหมฮะที่อาจารย์บอกว่าลิปเนี่ยคืออะไรอะปิดปากอะห้อยลงมาเห็นไหมฮะเป็นแบบผู้หญิงนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยเป็น curly hair เป็นผมอยากลอนนะฮะอยากโศกนะฮะเป็นลอนออกมาอย่างนี้เห็นไหมฮะเป็นแบบผู้หญิงตกแต่งด้วยดอกไม้ใบไม้แบบผู้หญิงไม่เท่าไหร่กันอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นพระศิวะปางดุร้ายนะฮะเป็นนะฮะมีเขี้ยวออกมามีแบบว่าผมยุ่งเหยิงทัดนะฮะทัดกะโหลกหน้าตาดุร้ายนะพระศิวะทรงมีถึง2 aspect อย่างน้อยที่เราเห็นอันนี้ก็คือมีทั้งใจดีเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วดุร้ายที่ใจดีนี้เรียกว่าพระวามเทพผมจะรู้นะฮะว่าพระครูเราเนี่ยพระครูพราหมณ์เราเนี่ยที่ท่านชื่อว่าวามเทพแปลว่าอะไรแล้วนะฮะพระวามเทพตรงนี้ส่วนอันนี้นะที่ภาพดุร้ายนี้ชื่อว่าพระอโคระคอละคังนะฮะอโคระ The next image flanking Mahesh Murthy is of Ardhanarishwar. You can see here the female and the male aspect of Shiva. Female aspect, that is Parvati, Shiva's wife, becomes united with Shiva himself. And here you can see the feminine aspect to highlight that she's shown with a projecting hip, and also she's got a very slender waist and full breast. And on the male side, Shiva is shown relaxing at the back of his Vahan, Nandi, the bull. And he has shown with metal blocks. So
the opposites are united together. And an important aspect to know about the composition of the panel is that the background is always having 3 registers. The lower register is of Shiva Parivar. Here are the 2 attendants of Parvati who helps her to do Shringar, her makeup. And here is Kartikeya, Shiva's son. And then the middle row is occupied by other important deities like Brahma or Vishnu. And finally, we have flying celestials who have come to witness the epiphany of Shiva. โอเคนะครับภาพนี้ภาพอัฏฐนารีสวนนะครับซึ่งผมจะทราบกันนี้ว่าเป็นภาพผสมระหว่างพระศิวะพระอุมาพระอุมานี้เน้นโดยการมีสะโพกใหญ่แต่ว่าเอวเล็กเห็นไหมฮะแล้วก็มีหน้าอกห้อยลงมานะฮะถือกระจกนะครับส่วนพระศิวะเนี่ยเอามือวางไว้บนโคดุนทิตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพาหนะของพระองค์นะฮะอาจารย์เลยบอกว่าภาพหลังตรงแบ็กกราวด์เนี่ยมันสามารถแบ่งได้เป็น3โซนนะฮะโซนข้างล่างเนี่ยเป็นบริวารนะฮะตะกี้ฟังออกไหมนะชิวบริวารฟังออกไหมนะฮะเป็นบริวารต่างๆนะฮะทีนี้แล้วภาษาแขกกับภาษาไทยเนี่ยฟังดีๆคล้ายกันมากนะฮะแต่ต้องคุ้นหน่อยนะฮะแต่วาฮันนี้ฟังออกใช่ไหมฮะวาพานะวาฮันนะฮะอันนี้มีบริวารต่างๆเช่นถ้าเราฟังเป็นฝั่งพระศิวะก็จะเป็นผู้ชายนะฮะอันนี้เป็นกัตติเกยะฝั่งเข้ามาเป็นอะไรฮะเป็นผู้หญิงกำลังแบบเฮลเพอร์กำลังครับแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงกลางเนี่ยเป็นรูปของตีมูรติมีพระพรหมแล้วพระวิษณุฝั่งนี้ส่วนข้างบนเป็นเทวดาออกนะฮะเป็นวิทยาธร Yet another aspect of Shiva is shown here. Shiva as Gangadhar. And Ganga is an important river of India. As I told you, it's like lifeline of the country. And what happens? Ganga was in heaven. So she had to come to the earth for providing salvation to the ancestors of a king called Bhagirath. So Bhagirath performs penance and he requests Lord Shiva to hold Ganga in his metal globes so that she can come and descend to the earth. Because Ganga's force was so much that if she could come directly from heaven to earth would have shattered into pieces. So in between, Shiva decided to take her in his metal globes so that she can easily come to the earth. Now, what is happening here? Shiva is taking Ganga in his metal globes for welfare of mankind. But at the same time, when he is giving Ganga such an important place as his metal globes, he is paying attention to another woman. And that made his wife Parvati jealous. So you can see Parvati now, though Shiva and Parvati are standing together, but she is little upset and she is going away from him. You can see she is going away from him. But the god Shiva, he knows that it is done for the welfare of mankind, and actually he is very loyal to Parvati. So he is trying to convince her, he is trying to pull her towards him. And so you see that the two are separated at the same time united at the top and the bottom. นะครับอันนี้เป็นภาพของพระคงคาทรนะครับพระศิวะรับพระคงคาลงมาจากสวรรค์เห็นพระคงคาอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะนะครับก็ตะกี้จะเล่าเรื่องที่ฟังว่าเนื่องจากพระคงคาต้องลงมาบนโลกเพื่อชำระบาปของลูกๆและลูกๆของท้าวภารตะนะฮะซึ่งต่อมาท้าวภาคีรสเนี่ยเป็นเหลนรุ่นเหลนเนี่ยต้องมาบำเพ็ญตบะเพื่อเชิญพระคงคาลงมาจากสวรรค์ลงมาสู่โลกมนุษย์พระคงคานี่เป็นแม่น้ำอยู่บนสวรรค์อย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อลงมาแล้วนะฮะโลกจะพังโลกจะแตกเพราะฉะนั้นต้องขอให้พระศิวะเนี่ยใช้มวยผมรับพระคงคานะครับดังนั้นพระศิวะก็ประทานเห็นไหมฮะพระคงคาเหาะลงมาแล้วในขณะเดียวกันเดชที่อาจารย์เล่าให้ฟังใช่ไหมฮะว่าปารวติฉาว่าเอ๊ะทำไมเอาผู้หญิงคนอื่นมาห้อยบนมวยผมนะจริงๆเป็นน้องนะฮะคงคาเนี่ยเป็นน้องของปารวตีนะฮะปารวตีภูเขาไม่นะคงคาเกิดจากภูเขานะฮะก็งอนนะฮะก็เลยต้องติดพังเป็นคนละข้างเห็นไหมฮะคนนี้ติดพังไปฝั่งนี้คนนี้ติดพังไปฝั่งนี้นะฮะพระศิวะก็พยายามที่จะเป็นไงโอ้โหนะฮะมาอย่าติดพังเป็นคนละข้างเลยนะฮะเราติดพังข้างเดียวกันดีกว่า So the composition is similar to the previous panel. The lowest register occupied for the Shiva Parivar,
The middle by other deities, you can see Brahma over here, and upper part is dominated by flying celestials along with Ganga. Now Ganga here is a very unique representation of Ganga. Here she is shown with 3 heads, and it suggests that Ganga in 3 different worlds. When she is in heaven, she is Mandakini. When she is on earth, she is Bhagirathi. And when she goes to Patal, the nether world, beneath the ocean, she is Bhogavati. And there she purifies ashes of Bhagirath's ancestor, and they ultimately attains salvation. So the 3 faces symbolizes 3 different aspects of Ganga. อาจารย์ให้ข้อมูลสนใจนะฮะบอกว่าพระคงคาเนี่ยมี3หัวในภาพนี้แสดงให้เห็นถึง3 aspect 3 ภาคของพระคงคานะครับพระคงคาบนสวรรค์เรียกว่ามันทากินีพระคงคาบนโลกมนุษย์เรียกว่าภาคีรถีและพระคงคาบนใต้บาดาลเนี่ยเรียกว่าโภควตีนะฮะมี3 ภาคเพราะฉะนั้น3 ภาคเนี่ยเราแสดงมาเป็น3 เสียงของพระคงคามันทากินีนะครับตอนนี้ตอนนำมาดูนะมันทากินีภาคีรถีเนี่ย interested in the name คังคัสแล้วก็สุดท้ายคือโภคาวตีพอสำเภานะฮะโภคาวตี So from Elephanta, we are moving to another state of India, and it is Tamil Nadu, very important South Indian state. And we have found there is one site called Mahabalipuram. It is declared as World Heritage Site by UNESCO. And here we have found number of temples as well as caves. And this is one group of temples which I have incorporated for this lecture. And these are called Rathas of Pandav, the 5 heroes of Mahabharata. But actually, when you see iconographic program of this temple complex, it has nothing to do with them. So the name is misnomer. นะครับแต่นี้เราขอ move ไปที่ทมิลนาดูนะครับซึ่งเทวาลัยรุ่นแรกสุดเนี่ยเราจะดูกันที่มหาปริปุรัมนะหรือมามัลลปุรัมนะครับที่นี่เนี่ยมีหินก้อนเดียวซึ่งต่อมาสลักเป็นเทวาลัย5 หลังสลักจากหินก้อนเดียวนะฮะไม่ได้สร้างขึ้นมานะฮะแต่ใช้สลักเอานะฮะหินก้อนนี้เนี่ย5 หลังเนี่ยเราเรียกว่าปัญจรถรถ5 คันนะฮะคือเราสมมุติว่าเป็นรถของมหาเทพในมหาภารตะ5 องค์นะฮะเรียกว่าปันตกนะฮะฮีโร่ในมหาภารตะ5 คนนะครับ Now these are monolithic temples. They are carved as we carve sculptures. So there was a huge rock boulder at the side, and from that rock boulder 4 temples were carved. And what is important to notice is that since it's a carving, so the carving is done from top to bottom. So you will see that the upper part of the temple is more finished than the lower part because the temple was never completed. So we know the technique like the carving is done from top to bottom. นะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าเดิมมีหินก้อนเดียวก้อนนี้ตรงก้อนเดียวใหญ่นะครับตรงนี้ก็สูงสุดแล้วก็ลงมานึกออกไหมฮะแล้วก็เขาก็แบ่งตัดมาเป็น4 ส่วนเนี่ยตัดมาเป็น5 หลังเนี่ย5 ข้อแล้วสลักจากข้างบนลงมาข้างล่างนะฮะแล้วอาจารย์บอกว่าสาเหตุที่เรารู้คือข้างบนมันเสร็จข้างล่างไม่เสร็จ เราก็เลยรู้ว่าออฟสลักจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ So the smallest temple in this group is called Draupadi Rath. Draupadi was wife of Pandavas, Arjuna, Bhimarath, Dharmaraj Rath, the eldest brother of Pandav, and the 2 this temple is named after the last 2 brothers, Nakul and Sahadev. So in total there are 5 temples. นะครับมีชื่อต่างๆนะครับนะฮะอันนี้คือเทราปฏิรัฐะนะครับเทราปฏินี่เป็นวายของปันดกทั้ง5เป็นปายาปันดกทั้ง5นะครับเทราปฏิรัฐะพรชุนรัฐะพีมารัฐะธรรมราชารัฐะธรรมราชานี่เป็นชื่อหนึ่งของยุทธิเสถียรนะฮะแล้วก็อันนี้เนื่องจากเหลืออยู่หลังเดียวแต่ว่าเหลือตัวละครใน2 คนทำไงดีก็เลยเอาชื่อรวมกันนะฮะเป็นนักกุลกับสาเทพนักกุลสาเทพนะครับนะ Now Draupadi Rath, this temple is a prototype of a village hut,
And in fact, this dates back to 6th century. But can you look at this image? This is from Sanchi Stupa, a panel of sculpture, and it dates back to 1st century BC. So it means that this form of temple existed as early as 1st century BC, and this type of shrine is called Kuta type of shrine. Kuta, Kuta type of shrine. นะครับอันนี้เป็นทอปฏิรหัสซึ่งจริงๆแล้วเป็นการจำลองหลังกระท่อมหลังคามุงจากนะฮะนั่นจะเห็นว่ามีหลังคามุงจากอยู่บนเห็นไหมฮะนะแล้วก็จริงๆแล้วให้รูปแบบดั้งเดิมเนี่ยเราเห็นมาเนี่ยภาพที่สันจีนะฮะแสดงว่ามีมาตั้งแต่ก่อนการสร้างที่นี่อีกนะครับก็ได้เก่าเลยอาคารที่มีที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับหรือว่าแปดเหลี่ยมนี้ก็ตามนะฮะแล้วมีหลังคาลากมา4 ทิศอย่างเงี้ยเราเรียกว่ากูตะตะปะตักนะฮะ And this temple is dedicated to goddess Durga. And this sculpture particularly, this is of Durga Mahisasur Mardini. Durga killing demon Mahisasur. But again, it's a very unique sculpture, and it is shown only during the time period of Pallavas, because usually she is shown fighting with the demon, but here the fighting is over. She is standing on the head of the buffalo demon. นะครับเทวราชเหล่านี้อุทิศให้กับธุรคามหิสาสุรมันตานีนะครับเนี่ยก็แสดงเป็นภาพธุรคายืนอยู่บนหัวควายนะฮะอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยมันมีการลบพุ่งนึกออกไหมฮะแต่ว่าในศิลปะปารวัตเนี่ยที่เขาชอบคือชอบแสดงเป็นธุรคารบกับอสูรเสร็จแล้ว จึงยืนอยู่บนหัวควายนะครับแต่กี้ได้ยินสำเนียงแบบแขกไปเลยใช่ไหมฮะเป็นมหิชาสุรมารตานีนะฮะผมชอบคำนี้มากเลยว่ารัวลิ้นปี่ So inside this temple, on the back wall, we have found this relief sculpture, and this is goddess Durga. And what is important to notice here is that, can you see this man? He is offering his head to goddess Durga. So human sacrifice was prevalent at that time. Is indicated through this panel. นะครับอันนี้เป็นประติมากรรมที่อยู่ในทรปฏิรหัสนะครับเป็นรูปธุรคายืนอยู่ตรงกลางที่สำคัญคืออาจารย์ชี้เห็นว่าเนี่ยมีคนตัดคอตัวเองเห็นไหมฮะถวายพระเป็นเจ้านะฮะก็แสดงว่าไอ้การบูชายันมนุษย์เนี่ยยังคงมีอยู่ในสมัยปัลลวะนะฮะ And this is Arjuna Rath, and here we find all the features of a typical South Indian temple architecture. And you can see the base here in South India. It's not called Vedivan; it is called Adhisthan. Then is the wall, and finally the superstructure. And the shikhar is not the entire. These are talas. The entire thing is not called shikhar. It is called tal stories, various stories. So it's a Dvital Viman. 1, 2. There are 2 stories, so it's a Dvital Viman, and finally is the crowning element. Now, Kuta, what can you see this Kuta? This is the Kuta what we have seen here. This structure now becomes a motif, and it decorates the superstructure. And here is another form of temple. It is called Shala, and this also becomes an architectural motif. And they run around the walls of the upper story. So since they run around the wall of an upper story, it is called Hara, means necklace. So it looks like a necklace around the walls. นะครับอันนี้องค์ประกอบของเทวดาอินเดียใต้นะฮะต้องล้างสมองใหม่นะครับตะกี้เรียนเหลือนะเราประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยฐานซึ่งเรียกว่าอธิสถานนะครับถัดขึ้นมาเป็นเรือนธาตุนะครับแล้วก็เป็นยอดซึ่งตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงวิมานกับอินเดียใต้นะฮะวิมานอินเดียใต้จะจำลองเรือนธาตุขึ้นไปไว้ข้างบนเห็นไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราลากเส้นรอบๆเป็นสิขั้นบันไดนะฮะการจำลองเรือนธาตุไว้ข้างบนตรงนี้เรียกว่าตาละจำได้ไหมฮะนะครับที่พูดเมื่อกี้นี้นะฮะตาละแล้วก็ถ้าเกิดเรานับ1 2เนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าเทวาลัยหลังนี้มีกี่ตาละนะฮะมีกี่ตาละแล้วก็ใช้ศัพท์สันสกฤตใส่เข้าไปหน้ากลายเป็นทวิตาละวิมานอะไรเงี้ยนะฮะวิมานจะมีตาละอยู่2 ชั้นนะฮะรอบๆเนี่ยยังมีการจำลองอาคารอย่างเช่นตะกี้อาคารทรงกูตาซึ่งการบริเวณอาคารอย่างนี้เห็นไหมนะครับ1 อันแล้วอาคารทรงยาวเนี่ยซึ่งเรียกว่าทรงศาลา
เอามาจำลองไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะฮะอาคารทั้งหมดเนี่ยวางไว้ล้อมรอบตะละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาเลยเรียกว่าเหมือนกับสร้อยคอในสันสกฤตเรียกว่าหาระนี่ผมตอนนี้ผมสอนศิลปะอินเดียใต้เนี่ยนักศึกษาถามว่าอะไรวะอะไรวะไม่อยากอะไรนั่นเลยตาละหาระงงหมดนะฮะThis is another form of temple called Shala type of shrine. And again, the earliest evidence is from Sanchi. The Buddhist stupa has got this kind of temple depicted on the one of the panels. And now this temple is unfinished. You can see the upper part is more finished, but when we come to the lower part, it is not yet completed. And the patron had to abandon the construction because of some political reason. And again, we have not found any sculpture inside because it is not complete. But we believe that probably it's rectangular in plan. Usually we have Garbhagriha square in plan. So it is believed that it is probably dedicated to Ananta Shai Vishnu. What you have seen in the Vishnu temple at Devgarh of Gupta period. Because when Vishnu is sleeping on the cosmic serpent Anant, for that form we need a rectangular shrine. So it is probably dedicated to him. นะครับสำหรับครั้งหนึ่งคือพีมารตะเนี่ยซึ่งมีลักษณะเป็นทรงแผ่นพังสิ้นผืนผ้าข้างเป็นทรงประทุนนี้ก็เรียกว่าทรงศาลานะฮะทรงศาลาเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าข้างบนนี่สลักเสร็จข้างล่างไม่เสร็จเห็นไหมฮะเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะ political reason คือกษัตริย์ที่สร้างเนี่ยอาจจะสวรรคตไปสักก่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ข้างในก็เลยไม่รู้ว่าเทพเจ้าสำคัญคืออะไรแต่เดากันว่าอาจจะเป็นพระวิษณุนอนบนอนันตนาคราชก็ได้ And this is again a typical Pallav motif. The dynasty which constructed this temple, they were Pallavs. And in Pallavs, the pillars have got lion as a base. Usually in India, particularly in North India, you'll see lion is always depicted as the capital. But in Pallav period, we see it as the base. นะครับเสาแบบปารวะเนี่ยเป็นเสาที่นิยมเอาสิ่งเข้าไปไว้ที่ฐานเสานะฮะอาจารย์บอกว่าจะต่างจากอินเดียเหนือที่บางทีสิ่งนี้ขึ้นไปอยู่บนยอดนะครับอยู่บนแคปิตอลคือหัวเสา And this is the tallest temple in this complex called Dharmaraj Rath. It's a 3-tala viman. But architecturally it is similar to the previous temple. If you remember Arjuna Rath, it is similar to that. It has got kuta in the corners and the shala as a decoration of hara. And this temple has got 2 functional stories. Because again when we come from top to bottom, at this level, there is a shrine. And at the back wall of that Garbhagriha is a Somskanda panel, a sculpture depicting Shiva Parivar. So again, stylistically we see all the features of a South Indian temple architecture here, though it's incomplete. นะครับสำหรับอันนี้คือธรรมราชานถะนะครับเป็นตรีตาลวิมานคือเป็นวิมานที่มี3ชั้นนะครับแล้วก็มีหาระหรืออาคารจำลองล้อมรอบนะครับมีทั้งตรงกูตะแล้วก็ศาลาเห็นไหมฮะกูตะย่อมอยู่ที่มุมศาลาย่อมอยู่ที่ด้านนะฮะอย่างนี้อาจารย์บอกว่าหลังนี้สลักไม่เสร็จข้างล่างไม่เสร็จเหมือนเดิมเห็นไหมฮะพอไปจะรู้เลยว่ายังไม่ได้เจาะห้องพันพักหรือหักเลยนะฮะแต่หลังนี้เขาอยากจะทำให้มันสมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นเขาเจาะชั้น2ด้วยนะฮะจะทำให้ชั้น2เป็นคันพักหรือหาด้วยนะฮะเพราะชั้น2เสร็จแล้วแต่ชั้นล่างยังไม่ได้เจาะนะฮะแล้วชั้น2เนี่ยเขาบอกว่าคือผมมันไม่เคยขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเขามีคนขึ้นไปแล้วบอกว่าเป็นภาพของพระโสมสกันทะก็คือพระศิวะปารวตีและสกันทะนั่งคู่กัน3 องค์นะฮะ And finally, the last of the Rathas, this is called Nakul Sahadev Rath, and this has got apsidal in plan like Buddhist chaityas which you found in various parts of the country. So it's very unique as far as temple building is concerned, and it is called Gaj Prishtakriti because it resembles back of an elephant. So it's called Gaj Prishtakriti, and again earliest evidence we find from 1st century BC of this type of shrine, but the structural evidences from Pallav period.
นะครับอันนี้เป็นนักกุลสาเทพนถะนะครับซึ่งมีแผ่นผังอีกอย่างหนึ่งคือเป็นแผ่นผังเสด็จหมื่นภาพปลายมนนะครับเหมือนกับพวกถ้ำของศาสนาพุทธนะครับที่เราเห็นมาก่อนหน้านะฮะแต่ว่าคือเรามีภาพสลักอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะเป็นภาพแล้วก็มีหลังคาแล้วข้างหลังเป็นปลายมนเหมือนกับหลังช้างอย่างเงี้ยมีถ่ายช้างมาให้ดูด้วยเห็นตูดช้างเป็นอย่างนี้นะฮะหลังช้างนี้เพราะฉะนั้นในเมื่ออาคารเสด็จหมื่นภาพถ้ามีปลายมนไว้อีกฝั่งหนึ่งมันจะต้องไม่มีหลังหน้าบานเข้าใจไหมฮะมันต้องมนเหมือนหลังช้างนี้สันสกฤตจึงเรียกอาคารแบบนี้ว่าพระชัพปิสกฤติถ้าช้างตัวช้างนะปิสกตัวหลังกฤติแปลว่าทำให้เหมือนหลังช้างนะครับ At this site, we have found number of relief panels, caves, temples, and this is one panel which is very famous. And again, this is related to descent of Ganga, because Ganga is very important, and her descent was important for mankind. So we see here Bhagirath, the king, performing penance, and Shiva got happy with the penance, and he has come and he has given boon to Bhagirath that he will take Ganga in his metal blocks. Now, in the previous panel, we have seen Ganga shown with 3 faces, but here Ganga is not depicted. Above this boulder is a tank, and in the tank is placed water. So here Ganga is shown in his actual form, and water would descend from the top in this crypt. So it means that since the water will come down, so the Nagas who live in the water world, they are coming up in Anjali Mudra to welcome goddess Ganga. And what is important to see here is that, can you see, here is the Bhagirath, and look what artist has done here. He has shown a cat performing penance. So he is comparing, like it's a kind of alankar, it's a hasya ras, that not all ascetics are like Bhagirath, there could be fake ascetics also. Because there is a story of old cat, you know, when she became old, so she could not hunt for rats. So what she does, she declares that she is going to be an ascetic and is performing a fake penance. So all rats came to pay homage to her, but what she does, she kills them all and eats. So the artist is, while depicting the panel, is taking his creative license to warn the devotees that not all ascetics are like Bhagirath. What is the name of Alankar again? Hasya. Hasya. No, Alankar, that's his name is Virodhabhas Alankar. You know, it's opposite. I see. She's performing penance, but she is actually a villain. Oh, I don't know this word. Would you please write down? ขอให้เขียนหน่อยนะฮะคืออันนี้เป็นภาพของการเสด็จลงของแม่น้ำคงคานะที่มาลปุรัมเนี่ยมันจะมีก้อนหินในหลายก้อนแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีแท้งก็คือเป็นก็อะไรเป็นบ่อน้ำเล็กๆนะฮะพอฝนตกแล้วน้ำก็จะไหลลงมาเนี่ยนะฮะน้ำก็จะไหลลงมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างเขาฉลาดมากก็เลยสลับเป็นรูปหน้าเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ของน้ำก็คืออาจารย์ก็บอกว่าเทียบเท่ากับว่านาคเนี่ยขึ้นมาจากแผ่นดินเพื่อบูชาพระคงคาที่ลงมาจากท้องฟ้านี่คือแม่น้ำคงคาที่ไหลลงมาจากท้องฟ้าถ้าฝนตกจะมีน้ำไหลมาจริงๆนะฮะส่วนอันนี้คือพระศิวะกำลังประทานพรให้กับพระเท้าภาคีรถซึ่งมาเป็นตบะอยู่นี้นะครับอาจารย์ยังบอกว่ามันจะมีความช่างเนี่ยเล่นตลกโดยการเห็นไหมฮะท่าของเท้าภาคีรถเนี่ยทำท่ายกขาข้างหนึ่งแล้วก็ทำมืออย่างนี้นะก็สลับเป็นรูปแมวตรงนี้เห็นไหมฮะแมวทำท่าเดียวกันเลยทำท่าเดียวกันเลยนะฮะแมวนี่แบบว่าซี่โครงบานนี่นะนะก็ทำแมวเสร็จรูปแมวเสร็จปุ๊บแล้วก็มีหนูมาไหว้นะมีหนูมาไหว้แล้วแมวก็เป็นไงฮะก็เลยจับกินหมดเพราะหนูนึกว่าเป็นฤาษีเลยมาไหว้นะฮะอันนี้ตะกี้ผมถามเรื่องอลังการเขาคือในศิลปะอินเดียมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ซ้อนอยู่นะครับคืออลังการคือการทำให้ศิลปะนี่มันมีเรื่องราวพิเศษนะฮะเขาเรียกว่ารสนะฮะอย่างเช่นภาพนี้ดูแล้วสงบจังเลยเรียกว่าสันติรสเข้าใจไหมฮะหรือการุณารสก็คือรสที่แห่งความการุณาอย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยรูปเอาโลกิเตสวนนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิโรธพาเช
นะฮะเป็นรถแห่งความตลบตะแลงคือพลิกกลับนะฮะคือแบบว่าแทนที่จะนึกออกไหมแย่เอารูปพระคีรถเนี่ยมาทำเป็นรูปแนวแต่ว่าพอดูมาว่าสมมติว่าจัดจริงหมดนะฮะว่าที่มันขัดแย้งกันตลกดีอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆจะบอกว่าเป็นรถแห่งความตลกก็ได้นะครับนะฮะตะกี้อาจารย์ก็บอกนะ This is another panel in a cave, and it is called Durga Mahishasur Mardini. And we have seen Durga Mahishasur Mardini in the previous sculptural panel. Now look at it. Here, the combat is actually shown. Durga is riding her lion vehicle, and she is attacking the demon king Mahishasur, who has got a buffalo head. But importance is given to the enemy also. She is, and it is suggested by the umbrella, because he is a demon king and she is the great goddess. So both are shown at equal level. But now goddess is becoming victorious. Is indicated that demon is taking a back seat. He is moving away from her, and you can see in her battalion are female soldiers. And they are also attacking the soldiers of Mahishasur, and they are going away from the battlefield. So it means Mahishasur would be defeated by the goddess Durga. ครับอันนี้เป็นภาพในสาสุรมันธนีนะครับจากภาพมาลปุรัมเหมือนกันนะฮะจะเห็นได้ว่าทั้งสององค์เนี่ยทั้งมหิสาสูรแล้วก็ทั้งชุลคาเนี่ยอันนี้ชุลคานั่งบนสิงห์เห็นไหมฮะมีฉัตรอยู่บนนะฮะมหิสาสูรมีเป็นรูปคนหัวควายเห็นไหมฮะแล้วก็มีฉัตรอยู่ข้างบนคือเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญว่าเนี่ยมหิสาสูรก็เป็นคิงของอสูรนะฮะมันจะต้องมีฉัตรด้วยนะฮะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่ากันแต่ว่าลองดูมูฟเมนต์นะฮะว่ามหิสาสูรและกองทัพเนี่ยเหมือนกำลังล่าถอยนะฮะในขณะที่กองทัพของพระเทวีเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงหมดเห็นไหมฮะนะผู้หญิงหมดเนี่ยกำลังทำลายกองทัพของอสูรเนี่ยแต่เห็นไหมฮะคนนี้โดนฆ่าทิ้งตัวมาเห็นไหมนะฮะ We are moving to another site called Kanchipuram, again in Tamil Nadu, and this was the city or the capital city of Pallav rulers. And of all, the most well-developed temple of this dynasty is called Kailashnath temple at Kanchipuram. Kailashnath because it is dedicated to Lord Shiva, who resides on Mount Kailash. ครับมีเทวาลัยที่สำคัญอีกหลังหนึ่งในเมืองกัญจีปุรัมนะฮะเมืองเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ปallava คือเทวาลัยไกรลาสนาถนะฮะที่ตั้งชื่ออย่างนั้นเพราะว่าอุทิศให้พระศิวะและพระศิวะได้ประทับอยู่ที่เขาไกรลาศ And in this temple, we see all salient feature of South Indian temple well evolved. For instance, here is the Garbhagriha and the Mahamandap, which is within an enclosure wall. So this is a typical feature of South Indian temple, that the temples would be within an enclosure wall. And enclosure wall has got a series of miniature shrines. Another thing to notice here is that it also suggests anticipates the form of a gopura, monumental gateways, which is typical to South Indian temple architecture. And here it is not a gate; it is on the western side. It's not a gate, but actually the placement suggests that in future it would take the form of a gate. And also, if you see here in the northern and the southern side, these shrines, they are shrines. But their form is different from the other shrines. They are rectangular, shala type of shrine, and these are kuta type of shrine. So probably here also indication is of the emerging gopuras. โอเคครับสำหรับเทวาลัยหลังนี้นะครับก็มีการพัฒนาการซับซ้อนขึ้นมากเลยกันมักกะหัตอยู่นี้มหามนดบอยู่นี้เห็นไหมฮะนะแล้วยังมีเทวาลัยทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงศาลาตะกี้นี่นะครับมาอยู่ข้างหน้าหลังนี้คือหลังนี้เห็นไหมฮะนะซึ่งต่อไปตรงนี้จะกลายเป็นโคปุระ
ตอนนี้ยังไม่เป็นโคปุระเป็นเทวาลัยอีกหลังหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อผ่านไปอีกประมาณสัก2-3 ปีตรงนี้จะกลายเป็นโคปุระซึ่งใช้หลังคาทรงศาลาแทนที่ทรงกูตะอันนี้เห็นไหมฮะว่าหลังคาอันอื่นเนี่ยเป็นทรงกูตะหมดเลยนะฮะแต่ตรงนี้ใช้เป็นทรงศาลานะครับทรงยาวนะนี่สี่เหลี่ยมเป็นแปดเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวมีพวกอาคารขนาดเล็กนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าข้างในมีภาพสลักด้วยนะครับ So what we see in this complex, what is interesting to notice is that here is one Garbhagriha which is dedicated to Lord Shiva, and there is another smaller shrine which is also dedicated to Shiva. And this was constructed by son of Rajeshwar, Rajasimheshwar, and his name was Mahendra Varman. So he also made a small temple in along with his father, and probably they decided to create another enclosure wall around this temple. But this was never completed. And mind you, it is very important because later on we'll see that one side became very significant for all the rulers. So they don't make changes in the original shrine, but they keep adding enclosure walls, one after another, many enclosure walls with gopuras to show their contribution to the main temple. นะครับอาจารย์บอกว่าหลังเนี้ยนะครับหลังเนี้ยสร้างขึ้นโดยพระเจ้าราชสิงหะนะครับที่2นะราชสิงหวรมันที่2นะฮะแต่อันนี้หลังเล็กเนี่ยสร้างขึ้นถวายพระศิวะเหมือนกันแหละแต่ว่าสร้างขึ้นโดยพระเจ้ามหินทรวรมันที่3นะฮะเพราะฉะนั้นมหินทรวรมันที่3เนี่ยเป็นรูปของพระเจ้าเนี่ยราชสิงหะนะฮะหรือนรสิงหวรมันที่2นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ซึ่งนรสิงหวรมันที่2มีอีกชื่อหนึ่งว่าราชสิงหะนะบางทีผมจะพูดสลับกันอาจจะกลัวงงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าเห็นไหมฮะว่าไซส์เดียวกันเนี่ยแต่กษัตริย์ที่สืบทอดลงมาเนี่ยนะฮะพยายามที่จะขยายออกไปเรื่อยๆนะฮะอาจารย์จะชี้บอกว่าตรงนี้เห็นร่องรอยของการที่จะสร้างเพิ่มปีจะสร้างอาคารล้อมรอบนึกออกไหมครับอีกชั้นหนึ่งแต่สร้างไม่เสร็จนะฮะเพราะฉะนั้นนี้เป็นคติที่น่าสนใจนะสำหรับเทวาลัยหลังนี้ As you can see in this plan, the main Garbhagriha is having a Pradakshina path, the Sargama military path, and this is surrounded by 9 smaller shrines. The corner ones are of Kuta type, and the one in the center are of Shala type. And what we are seeing here is a mandap, pillared mandap, but originally it was not there. This was added on a later date, because of which the Garbhagriha and the Guda mandap are interconnected now. นะครับอาจารย์บอกว่าไอ้ผังอันเนี้ยนะฮะมีเทวาลัยหลังเล็กๆอยู่ล้อมรอบด้วยนะฮะแต่ว่าหลังที่มันคอนเนคกันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นของที่มันสร้างเพิ่มทีหลังนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยมณฑปทั้ง3อันเนี่ยมันต่อกันหมดนะฮะ This is the temple, the Garbhagriha, and the Guda mandap. The Mahamandap, which was it is called Mahamandap in North India, but Guda mandap in South India, and in between is the new mandap, which was added later on. And you can see in the corners the shrines, the smaller shrines. This is the door leading to the smaller shrines, and on elevation. เดี๋ยว please go back please นะครับสำหรับผังที่อาจารย์แนะนำในกี้นี้ครับว่าเป็นเทวาลัยซึ่งมีเทวาลัยเล็กๆอยู่ล้อมรอบเห็นไหมฮะเห็นเทวาลัยเล็กๆไหมครับตรงนี้นะฮะมีประตูเข้านะฮะแล้วก็อันนี้คือมณฑปซึ่งทางอินเดียใต้ที่เรียกว่าคูทะมณฑปขอควายสระอูทอคูเท่านะฮะบูเทอร์นะฮะคูทะมณฑปนะฮะอันนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นเชื่อมกันมีมณฑปใหม่มาเชื่อมกันแล้วงั้นไอ้มณฑปใหม่เนี่ยมันวิ่งเข้าไปชนกับของเก่านะฮะสร้างขึ้นไปครับโอเค yes So the terminology again becomes different. The Vedi one in North India is now Adhishtan, and you can see here is the Jagati, which is decorated with dwarf figures, and these are having both human as well as animal faces. And above that is a molding. It is called Tripat Kumud. And then is the Kant. Kant is the neck. And here we have depiction of
elephant at regular intervals. นะครับทหารของอินเดียใต้เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อนะไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อทำไมนะฮะแต่จริงๆแล้วสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อคือมาจากคนละคัมภีร์นะฮะมาจากคัมภีร์อินเดียใต้เราจะเรียกว่าฐานตรงนี้ว่าฐานอธิษฐานนะฮะอธิษฐานเนี่ยมีรถโบสำคัญนะครับ โดยเฉพาะสมัยปาลวะเนี่ยก็คือ ตรงนี้เป็นรถบัวกาลสักซึ่งตอนนี้หักเป็น3ส่วนซึ่งจะเรียกใหม่ว่าตรีปัตตมุตนะฮะแล้วก็มีท้องไม้ซึ่งเรียกว่ากันขัดนะครับอยู่นี้ด้วยแต่ข้างล่างเนี่ยมีภาพคณะของพระศิวะวันนี้เป็นหัวคนหัวสัตว์ก็มีไหมฮะหัวสิงห์หัวช้างนะฮะก็คือเนื่องจากว่าอุทิศพระศิวะเนี่ยก็จะต้องมีการสลักรูปคณะของพระศิวะล้อมรอบนะฮะ The walls have many sculptures, and I have brought only 2 here. And this is of Shiva as Dakshina Murti. Shiva is also Lord of yoga. If you have heard of yoga, so here he is a teacher, and he's in this form. He is shown below a tree with open hair, and his form is supported. His leg is supported by a belt called Yoga Pat, because this helps one to remain in the position, in a yogic position for a longer period of time. นะครับก็จริงๆมีภาพสลักเยอะนะครับ แต่อาจารย์เอามาแค่2ภาพนะฮะถ้าดูภาพหมดนี้2 ทุ่มก็ไม่เสร็จนะฮะ นะฮะ2 ภาพนี้อันหนึ่งก็คือทักษิณามูรติเป็นพระศิวะในฐานะที่เป็นมหาฤาษีหรือเป็นครูนะฮะพระศิวะเนี่ยประทับอยู่ใต้ต้นไม้นะครับก็คือฤาษีเนี่ยอยู่ในป่าใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็นั่งท่าโยคะนั่งท่าอย่างเงี้ยพออยู่นานๆก็เมื่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ผ้ามารัดผ้าเรียกนี้ผ้าแถบนี้เรียกว่าโยคะปัตตะนะฮะตาปตะ2 ตัวแล้วขนาดโยคะปัตตะนะฮะ And here is again the same form, Shiva Gangadhar. So this panel is very important. Like again, Shiva is now offering his hairlock to take Ganga in it, and Parvati is always there in this particular scene, and she's in the background. She's of course upset with Shiva giving his lock for Ganga. เนี่ยนะฮะคงคาทรคือเรื่องเดียวกันเลยรับพระคงคาเห็นไหมฮะเป็นเส้นเข้ามาที่มวยผมนะฮะส่วนปารวตีนี่มองออกมาบอกว่าผู้หญิงคนอื่นมาไว้บนหัวทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นโกรธเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยเหมือนกันคือท่าเดินออกไปเห็นไหมฮะนะฮะ And we can see the lion which we have seen in the Mahabalipuram. Now they are more evolved. They are like standing instead of they are not seated lions but standing at the base of the pillars. นะครับสิ่งที่อยู่ที่ฐานเนี่ยตามแบบปารวะเขายกยืนขึ้นนะฮะคือมันจะมีพัฒนาการนะว่าปารวะตอนต้นสิงห์นั่งปารวะตอนปลายสิงห์ยืนอะไรเงี้ย The superstructure, the talas of the Viman. What we are seeing here is we have already seen Kuta in the corner with the domical superstructure and Shala with vaulted superstructure. But in between now is a third element which is circular in profile, and it is called Panjara. And with this, all architectural element of a South Indian Shikhar superstructure is complete. So you will not have more elements now. So we have Koot, Panjar and Shala. Koot, Panjar and Panjar, Shala and Koot. นี่นะครับคืออาจารย์บอกว่าตอนนี้ยอดเนี่ยยืดสูงขึ้นนะครับแล้วก็หาระเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้นในการใส่อาคารทรงยึดที่ยอดมีอุทุเห็นไหมฮะนะฮะแทรกเข้าไปตรงนี้อันนี้นี่เรียกว่าบัญชรแปลภาษาไทยดีกว่านะฮะบัญชรนะฮะแล้วมีกูตะมีศาลามีบัญชรนะฮะอันนี้จะเป็นอิเลเมนต์ที่สำคัญของอินเดียใต้ And the topmost, the crowning element, the topmost element is always a kalash, which is a form of a water pot. บนยอดคือกาลสักนะครับเป็นรูปของหม้อน้ำนะที่ตั้งอยู่ข้างบนนะฮะ And as I mentioned that it is surrounded by an enclosure wall which has got many smaller shrines, and each shrine has only one sculpture, and that is Som Skand, Shiva, Parvati and their son Skand. So why this
same sculpture is repeated so many times, and it was a kind of panegyric sculpture, because here the prince is comparing himself with Skanda. So the royal family is compared to the divine family of Shiva, Parvati and Skanda. And we have found an inscription which says, just as Guha, Skanda took birth from the Supreme Lord Shiva, thus from Supreme Lord Ugradanda, the king who constructed this temple, there took birth a very pious prince, the illustrious Atyanta Kama, the chief of the Pallavas. So the royalty and divinity are interlinked together. Who is Ugradanda? This one? Rajsimha, one of อ๋อ the โอเค โอเค นะฮะ อันนี้เป็นอาจารย์บอกว่า นะครับ ในห้องเล็กๆ ที่เป็นทรงกูตะรอบๆนี่นะฮะ ภายในเนี่ยเจอภาพพระโสมสกันทะนะครับ ก็คือพระศิวะคู่กับพระอุมาแล้วก็สกันทะอยู่นะครับ เจอทุกหลังเลย นะฮะนักประวัติศาสตร์นะฮะก็แปลกใจว่าทำไมเจอทุกหลังนะฮะหลังจากที่ไปมีการอ่านจารึกที่เทวาลัยไกรลักษณะเนี่ยนะฮะมีการเปรียบเทียบพระชวงปารวะกับพระโสมสกันทะกับพระศิวะนะฮะเขาเขียนบอกว่าประหนึ่งว่าพระสกันทะนั้นเกิดขึ้นมาจากหลอดศิวะชั้นใดอูครักนะพนันทัพเลยเนี่ยนะฮะก็คือเป็นชื่อหนึ่งของราชสิงหกษัตริย์ที่สร้างเนี่ยนะฮะก็เป็นกษัตริย์ที่เกิดมาจากองค์นี้กษัตริย์แห่งปารวะชั้นนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากจารึกนี้เราก็เลยสามารถที่จะเชื่อมโยงเลยว่าอ๋อทำไมถึงนับถือพระศิวะนะฮะโสมสกันทะอย่างมาก So this is again a metaphor. It's an alankar, because one sculptural panel, it is showing both the Shiva Parivar and the royal family. So it's a slash alankar. Alankar. โอเค Metaphor. It's, เมตาเฟอร์นะฮะ many meanings are there. นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกอลังการหนึ่งนะฮะ อลังการคือเปรียบเทียบเมตาเฟอร์นะฮะว่าพระศิวะกษัตริย์ปารวะเทียบเท่ากับพระศิวะนะฮะ แล้วลูกนั้นก็คือเทียบเท่ากับพระสกันทะนะครับ What is the name of อลังการเรียนชื่อ Slash. Slasher โอเค Slay สอสาราลอลิงสอสาราหรือชอช้างนี่ผมจำไม่ได้นะฮะ So from Tamil Nadu, now we are moving to another state of India, and that is Karnataka. And here we found a temple called Virupaksha temple, which is constructed by Chalukya dynasty. And mind you, Chalukyas and Pallavas, they were contemporary and they were fighting with each other all the time. So once this Chalukya king, Vikramaditya, he went and attacked Pallavas and he defeated them. And he happened to see the temple at Kanchipuram, the Kailashnath temple which we have discussed previously. After seeing the temple, he was so impressed that he did not took the rich wealth which was stored in the temples. By the way, Indian temples are very rich. They have a lot of wealth stored in them. So invaders used to take the wealth with them once they defeated the ruler. But Vikramaditya was so impressed by Kailashnath temple that he did not took the wealth, and he decided to make a similar temple in his own state. And here is the temple, Virupaksha temple. It is modeled on Kailashnath temple at Kanchipuram. นะครับ ตอนนี้เราย้ายอาณาจักรไปอีกอาณาจักรหนึ่งนะครับ ซึ่งคงจะเคยได้ยินชื่อกัน อาณาจักรนั้นคือจารุกยะนะครับ จารุกยะนะฮะราชวงศ์จารุกยะเนี่ยร่วมสมัยกับปารวะแล้วก็ลบกันตลอดนะฮะลบกันตลอด คราวนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งคือพระเจ้าวิกรมาทิตย์ที่2เนี่ยเสด็จไปที่เมืองหลวงของปารวะนะฮะที่เมืองกัญชีปุรัมเมื่อลบชนะแล้วโดยปกติเราจะต้องปล้นเอาทองคำเอาอะไรพวกทั้งหลายเนี่ยกลับไปที่เมืองพาธามิซึ่งเป็นเมืองหลวงของจารุกยะใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่ากษัตริย์องค์นั้นพอเข้าไปถึงเทวาลัยแล้วกลับประทับใจเทวาลัยไกรลักษณะตะกี้นี่นะฮะก็เลยบอกว่าฉันจะไม่ปล้นนะฮะแต่ฉันจะขอช่างเอาช่างไปนะฮะแล้วก็ไปผสมแล้วก็สร้างเทวาลัยที่เหมือนกับไกรลักษณะในเมืองหลวงพระองค์ที่พาธามินะฮะSo like Kailashnath temple at Kanchipuram, here too we have an enclosure wall, and it has got number of subsidiary shrines. And now Gopura is evolved.
So we have a gopura, the monumental gopura on the eastern side, and the smaller gopuras on all other three sides. And apart from Garbhagriha and Gud Mandap, here we have another separate mandap. And this mandap is dedicated to Vahan of Lord Shiva, Nandi. So this is the beginning. Now we will see that the Shiva temple will also have a pavilion for the Vahan, Nandi. And you can see that the Garbhagriha has got a Pradakshina Path, and it is preceded by a Gud Mandap, which has got pillared porch on all three sides. This is to allow more light inside the interior. And what is important to notice here is that there is this Pradakshina Path, and at the beginning and the end of the Pradakshina Path there are two smaller shrines. This shrine is for Ganesh, and the other one on the opposite side is for Durga Mahishasur Mardini. นะครับ please go back นะฮะอันนี้เป็นผังของเทวาลัยวิรูปักษะนะครับในคือในอาณาจักรจารุคียตะวันตกเนี่ยนะครับที่เมืองปาตถากันซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับปาทามินะฮะเทวาลัยหลังนี้ที่บอกว่าก๊อปปี้มาจากไกลาสนาตะกินเนี่ยนะฮะจำได้ไหมฮะนะฮะตอนนี้มีพัฒนาการขึ้นคือโคปุระมีแล้วเห็นไหมฮะมีโคปุระแล้วก็มีมณฑปสำหรับพาหนะของพระศิวะด้วยก็คือโคนนทิมันจะเรียกหน่อยว่าเป็นนนทิมณฑปนะฮะมีนนทิมณฑปข้างหน้านะฮะแล้วคันพระราชกับมณฑปเนี่ยตอนนี้ซับซ้อนขึ้นมามากมีทางพระทักษิณภายในนะฮะมีห้องเล็กๆเห็นไหมฮะ2ห้องนี้สำหรับเวลาคนที่จะเดินพระทักษิณเนี่ยตอนแรกเข้าไปไหว้พระคเนศก่อนนะฮะเดินพระทักษิณ3 รอบเมื่อจบแล้วไหว้มีสาสุรมังคณีที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ซับซ้อนมากมณฑปเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามีมุกยื่นมาด้วยทั้ง3 อันอันนี้คือพัฒนาการแล้วก็อาจารย์บอกว่าเป็นการเพื่อให้แสงเนี่ยเข้าไปในมณฑปมากขึ้นนะฮะ So this is the Nandi Mandap นนทิมณ and ฑป Gud Mandap. แล้วก็คูดมณฑปนะฮะ And here is the Garbhagriha, นะฮะคันมาคฤหัสถ์ which has got Sukhanas also as a projection. You can see อันนี้ที่เป็นยอดพุ่งมานี่คือสุกนาถจำได้ไหมฮะเป็นหลังคาที่เชื่อมระหว่างคันมฤหัสถ์มณฑปซึ่งพูดเป็นในศิลปะอินเดียเหนือตะกี้นี้นะฮะผมว่าศัพท์นี้ประมาณ500 คำนะมั้งสันนี้ So the Adhistan, and Adhistan has got moldings which we have already seen in Ocean and other places. There is Kur, Kumbh, Kalash, Kapotapali, and finally one new molding which is here is Vyalaveli. This is very important. They are frieze of Vyalas, mythical being, and this we are going to see from this period onwards in most of the South Indian temples. โอเคนะครับฐานเนี่ยตอนนี้มีการผสมกันทั้งอินเดียเหนืออินเดียใต้ฐานข้างล่างนี่เหมือนกับอินเดียเหนือนะฮะมีฐานหน้ากระดานล่างมีบกความตั้งฉากนะครับเห็นทรีปฐมวุฒินะครับแบบอินเดียใต้นะฮะมีท้องไม้นะครับมีกระโปตะนะฮะกระโปตะปาลีนะฮะแล้วขึ้นมามีแบบอินเดียใต้คือทำเป็นรูปพยานเรียงกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าวิยาละเวดีนะฮะ Then the walls are decorated with again it has got projections and recession, and it has depiction of various aspects of Shiva as well as some forms of Vishnu, and Shiva and Vishnu combined together as Harihara. ครับส่วนซุ้มเนี่ยเต็มไปด้วยประติมากรรมซึ่งอันนี้อุทิศให้เป็นไสยวานิกายเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีทั้งรูปพระศิวะแล้วบางทีเป็นรูปพระวิษณุซึ่งเป็นไงฮะเป็นภาพปรากฏพระศิวะทีหนึ่งคือบางทีเป็นรูปแบบภาพลิงลักษณ์ก็มีนะฮะ And then the superstructure, it is similar to Kailashnath Kanchipuram. You can see now it becomes easier. The South Indian temples, talas, we have Koot, Shala and Koot. Koot, Shala and Koot. And finally, the crowning element, Kalash. นะครับเนี่ยเรามีองค์ประกอบเหมือนเดิมนะครับคือกูตะศาลากูตะแล้วก็แต่เป็นตาระชั้นต่างๆข้างบนก็มีกาลสักในการที่เป็นมอนา And inside also all the pillars of the Gud Mandap have got beautiful carvings in low relief, you can see, and these are episodes from Mahabharata. นะครับในเสาข้างในเนี่ยมีทั้งภาพสลักนะครับเรื่องมหาภารตะอยู่โดยรอบ And then is the image of Durga Mahishasur Mardini, which was here, and it's a very important image, a masterpiece in Indian art, because what is happening here is
of course, as naturalism is important to notice. Like the moment her sword is inserted into the body of the demon, and also can you see the demon now? He's not having an animal face. He's having a human face. Only the horns are of animals, and this is to suggest that since he was killed by the great goddess, he is attaining the moksha. He is getting away with the animal aspect of him, that is of bull, and he is now becoming human. ผู้ So ผู้ salvation is attained. ผู้ใดก็ตามที่พระเป็นเจ้าทรงฆ่าผู้นั้นได้โมกษะนะฮะเพราะฉะนั้นมหิสาสูรเนี่ยเมื่อพระเทวีทรงฆ่าเพราะฉะนั้นพระเทวีนั้นได้โมกษะนะฮะอาจารย์เลยบอกว่าเนี่ยประติมากรรมชิ้นเนี่ยควายเนี่ยหัวเป็นคนนะนึกออกไหมหน้าเป็นคนแต่มีเขาควายนะก็คือกำลังได้รับโมกษะที่ได้รับจากพระเทวีนะฮะ So now this is the last temple which I'm going to discuss in the class. So I think it's a relief for you. It's the Rajarajeshwari temple, and it marks climax of South Indian temple architecture. It was constructed from 1003 to 10 CE by Chola ruler Rajaraj I. And this was the tallest temple in entire South Asia when it was constructed. นะครับอันนี้เรากำลังจะมาถึงวัดสุดท้ายที่เราในหลังสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือราชาราเชศวรนะครับวันนี้สร้างโดยพระเจ้าราชาราชาที่1นะฮะราชาจรที่1นะแห่งราชวงศ์จุฬานะครับวันนี้คือศักราชที่ท่านทรงสร้างนะครับถือเป็นเทวาลัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์จุฬาแล้วก็ทั้งอินเดียเลยในช่วงนั้นนะถ้านับกันคือพลที่16นะครับ So, like the previous South Indian temples, this is also having an enclosure wall around it, which you cannot see here. But the enclosure wall is provided with the 2 gopuras, the monumental gateways. นะครับอันนี้จากภาพไกลๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเทวาลัยเนี่ยนะฮะมีโคปุระถึง2ชั้นนะครับอยู่ข้างหน้าจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นหลังเล็กๆแล้วมันอยู่เป็นไม่ใช่ประตูนะจะเป็นเทวาลัยอีกหลังหนึ่งนะฮะ So this is inside the complex. You can see the enclosure wall, and enclosure wall is provided with number of subsidiary shrines preceded by a veranda, and then is the main complex which has got a mandap dedicated for Nandi, the Vahan of Shiva. Then we have a Mukha mandap which leads you to the Buddha mandap, and finally to the Garbhagriha. What is interesting to notice is that in South India we don't find a very high superstructure on the Buddha mandap. นะครับอาจารย์บอกว่าเนี่ยมันมีมณฑปต่างๆนะครับตรงที่มณฑปตรงนี้ครูทำมณฑปอยู่นี้นะฮะก่อนที่จะไปถึงขั้นมรรคเรื่องอาจารย์โนติสบอกว่าอินเดียใต้เนี่ยจะไม่ทำหลังคายอดปราสาทสำหรับมณฑปนะฮะซึ่งต่างจากอินเดียเหนือเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามียอดปราสาทแบบต่างๆบนหลังคามณฑปทั้งสิ้นนะฮะ Nandi mandap, it's a monumental sculpture of Nandi, the bull. นันทิมณฑปนะครับ But again, a very important thing about this temple is that it is not having only one entrance on the western side, but it is also having the 2 other entrances on northern and southern side, which leads one directly to the Garbhagriha. So this kind of provision we are seeing for the first time, and this is probably to give access to the royal family from a different entrance. So it's a VIP entrance for the royal family. นะฮะอันนี้อาจารย์บอกว่ามีบันไดอยู่ที่อันตรลักษณ์เหมือนกันเห็นไหมฮะซึ่งโดยปกติแล้วบันไดเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างหน้านะฮะอาจารย์บอกว่าสงสัยอาจจะเป็นบันไดพิเศษสำหรับ Royal Family นะฮะกษัตริย์หรือราชวงศ์เนี่ยอาจจะมีประตูพิเศษแล้วก็กษัตริย์หรือราชวงศ์เนี่ยเสด็จมาทางนี้แทนที่จะเข้าทางหน้านะฮะ And this is to show the importance of the access of the royal entrance. You can see it is flanked by monumental Dwarapalas, and this is to indicate the scale. Can you see the scale of the human being and that of the Dwarapalas? นะครับเพราะฉะนั้นทางเข้าสำหรับกษัตริย์เนี่ยจะต้องสำคัญนะฮะดังนั้นก็เลยมีการสลักวาลบาล2ข้างนะและมีขนาดใหญ่ด้วยเป็นที่ประคุณนะฮะ And here is the Garbhagriha.
one cannot take photographs inside the Garbhagriha because it's a living shrine. But you can see that Garbhagriha has got a Shivaling and it is surrounded by a Pradakshina Path. And this Pradakshina Path has got these vestibules which allows light to enter inside from the outer wall. And here is a pranal, because in a Shaivite temple, water is poured over the Shivalinga. So that water has to come out from the Garbhagriha. It comes from this drain and it is collected in a tank outside. นะครับอันนี้เป็นแผนผังของราชาราเชศวรนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นมีคันบัคคฤหะนะครับกำแพง2 ชั้นนะฮะมีทางบรรทัดศิลป์รอบนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีทางแบบเดรนน้ำที่สงสิวลึงเนี่ยให้ออกไปตรงนี้แล้วเก็บไว้ในแทงนะฮะแล้วปล่อยให้แห้งไม่มีใครใช้นะฮะไม่เหมือนคือเมืองไทยที่ผมก็เลยสงสัยว่าไอ้สมสูตรที่เราบอกว่าออกมาจากคันบัคคฤหะเนี่ยแล้วคนตักไปรถทัวร์รถอะไรเนี้ยไม่รู้ว่าใช้ความคิดของคนปัจจุบันเนี่ยก็ไปจับหรือเปล่าอินเดียห้ามใช้นะฮะน้ำมันแรงมาก มีพลังสูงนะฮะ So here is a drain pipe which allows water to come outside and this dwarf is carrying its way. นะครับวันนี้คือที่ระบายน้ำออกมานะฮะ And this temple has architectonically it's a very simplistic temple, but what structurally it is one of the masterpieces because this is the tallest temple and there is no binding material used. So it is standing on the gravity. Stones are placed one above the other and it stands surely because of the gravity. No binding material, no nut bolt system is applied in this temple. นะครับอาจารย์บอกว่าไอ้หลังนี้เนี่ยก็ใช้หินซ้อนหินเหมือนกับเทวาลัยเขมรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปูนที่มาสอนะครับยกเว้นการซ่อมเนี่ยต้องเห็นรอยซ่อมเห็นไหมฮะเลยปูนมากมาย So here is the temple. This is the Adhishtan, the Janga or the wall. Wall is divided into 2 levels by a prastara molding. It's a molding called prastara. And what is interesting to notice is that the lower story has got various aspects of Shiva depicted, but the upper story has got only one form of Shiva, and that is Shiva Tripurantak. And then in the 14th story superstructure, the talas, and you can see same element: Kuta, Panjara, Shala, Panjar, and Kut. So the same elements are repeated now. โอเคนะครับเทวาลัยหลังนี้เนี่ยมีองค์ประกอบนะครับตั้งแต่ฐานเรือนธาตุนี่แบ่งเป็น2 ชั้นนะฮะแล้วแสดงภาพต่างๆพระศิวะเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่อาจารย์สังเกตว่าชั้นล่างเนี่ยมีรูปพระศิวะปางต่างๆแต่ชั้นบนมีรูปพระศิวะเพียงปางเดียวคือตรีปุรันตกะมูรตินะฮะพระศิวะถือธนูเพื่อปราบอสูรตรีปุรัมนะฮะหรืออสูรตรีปุระนะครับไม่ทราบว่าจะมีเวลาเล่ากลับนะฮะส่วนพอถัดขึ้นไปเนี่ยมีอาคารนะฮะซาวจำลองซ้อนไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้อีลิเมนต์เนี่ยมันเหมือนเดิมหมดแล้วก็คือกูตะบัญชรนะครับศาลาบัญชรแล้วก็กูตะนะฮะ So this is one of the most well documented temple and we have inscriptions running on all 4 sides of the Garbhagriha which documents construction of this temple from its foundation to the final worship which took place in the temple. So very well documented temple. And here is the Vyala Veli, what we have seen in Virupakshi temple. For the first time it is a highly evolved Vyala Veli which separates Adhishtan from the wall. นะครับฐานเนี่ยอันนี้เป็นฐานที่เรียกว่าทิสฐานนะครับแล้วก็เป็นฐานที่มีจารึกคือของอินเดียใต้นี่ดีอย่างนะจารึกไม่แยกกับเทวาลัยจารึกบนผนังเลยไม่หายชัวร์นะฮะของเขมรเป็นไงฮะบางทีก็หายนะฮะแต่โอเคกรอบประตูเนี่ยถ้าเกิดว่ากรอบประตูมันหลุดก็หายไปนะฮะแต่อันนี้อยู่เลยนะฮะรอบทั้ง4 ด้านเทวาลัยนะครับขึ้นไปข้างบนมีวิญญาณเวลีนะครับนี่นะฮะเป็นสาระอินเดียใต้ซึ่งคุณเห็นมาก่อนในเทวาลัยวิรูปักษะที่ปัตตากัน These are some of the sculptures. This is Lingodbhava Murti and here is a story and the 3 main gods Brahma and Vishnu and Shiva, you know about them. So Brahma and Vishnu, once they were arguing that who is great among them. Brahma was saying that he is great and Vishnu was claiming his greatness.
So suddenly from the ocean emerged a cosmic pillar, and the pillar kept on growing in height. So they did not know like what is its end and what is its beginning. So Vishnu on Garuda, he went down in the ocean, and the Brahma on geese went up to find its beginning and the end. But they could not find. So they realized their fall, that it's none other, the pillar is none other than the Shiva himself. And Shiva is giving darshan to Vishnu and Brahma, and it means that it is Shiva who is the Mahadev and not them. นะครับอันนี้เป็นภาพวิงโคทัพวะปุรตินะครับและเรื่องราวเนี่ยได้ทราบกันแล้วขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนะฮะว่าพระศิวะเนี่ยแสดงตนเองเป็นศิวลึงท่ามกลางการทะเลาะกันระหว่างพระพรหมกับพระวิษณุที่ทะเลาะกันว่าใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับพระศิวะปรากฏออกมาแล้วเขาเรียกว่าปรากฏตะกี้อาจารย์บอกจะได้ยินไหมฮะดาร์ชันธรรมทัศนะนะฮะคือแสดงตนออกมาว่าฉันคือผู้ยิ่งใหญ่สุดออกมาเป็นรูปคนตรงกลางศิวลึงนะฮะพระเป็นเจ้าทั้งสองเห็นแล้วจึงเขาลงไปกราบนะฮะว่าแท้จริงแล้วพระศิวะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะการทัศนะเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปไหว้เทวไลยเนี่ยนะฮะถึงแม้เราจะเข้าคันพระฤหัสไม่ได้เราเห็นแค่รูปเคารพเนี่ยก็ถือเป็นการดาชันแล้วนะเพราะอย่างที่ผมพูดตอนเช้าใช่ไหมฮะตาคือประตูของหัวใจเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นพระเป็นเจ้านั้นจะส่งพลังมาผ่านลูกตาแล้วก็เข้าไปที่จิตใจของเรานี่คือการดับชันนะฮะ And this is another sculpture, Shiva Ardhanarishwar. You can see Parvati on the left side and Shiva on the right side, as the feminine aspect holds a flower, Shiva holds a trident, and he is leaning against his bull Nandi. And also the garment here is a skirt, and you can see here he is wearing a small drawer. นะครับอันนี้เป็นรูปคุมอัฐนารีส่วนเหมือนเดิมนะครับมีนมตรงนี้สำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็ฝั่งของผู้หญิงเนี่ยถือดอกไม้แต่ฝั่งของผู้ชายนั้นถือพริกศูนย์นะฮะเอามือพาดอยู่บนโคนนทินะครับ แล้วก็สังเกตว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นผ้ายาวอีกฝั่งหนึ่งเป็นผ้าสั้นนะครับ Bhikshatan Murti or Shiva here is shown naked with a deer, and he holds a kapal, a bowl, begging bowl. So in this form, Shiva, there's again another story that Shiva's wife Sati, she jumped into the fire, sacrificial fire of a ceremony which was taking place at his father's place, and Shiva was very upset with it. So he took body of Sati on his shoulder and went on all three lokas. What happened? The body has fallen at different paths, but he was in insane state. And he got rid of his clothes also. So he's naked with a begging bowl and called Bhikshatan Murti. นะครับภิกษาสนะบุรตินะครับพระศิวะในฐานะของขอทานผู้ไม่มีเสื้อผ้านะครับแต่อันนี้อาจารย์ผมได้ยินอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเมื่อสตรีเนี่ยกระโดดเข้ากองไฟตายนะครับพระศิวะถือแบกศพสตรีแล้วก็วิ่งไปทั่วโลกเสื้อผ้าหลุดลุ่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็นคนเปลือยอย่างเงี้ยนะครับก็ท้ายสุดแล้วอันนี้เป็นเรื่องเล่าแทรกนิดนึงคือศพของสตรีตกไปตามที่ต่างๆของอินเดีย108 แห่งนะฮะก็ผมทราบอยู่ไม่กี่แห่งนะทราบว่าเครื่องเพศของสตรีตกที่ไหน นะฮะเพราะเป็นที่สำคัญที่สุดในบรรดา108 ส่วนของร่างกายของสตรีนะคนนี้ทุกคนทราบไหม Yeah, this is iconography of Shiva in South India. In this form, when Shiva holds a deer in his hand, along with the deer and axe. Usually in North India he is shown with a trident, but here he is shown with a deer and an axe. So he is Chandresh. นะฮะอันนี้พระศิวะทรงถือกวางนะฮะแล้วก็ถือขวานที่หน้าตาเหมือนกับไข่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพระศิวะในฐานะของพระจันทรเสขระนะฮะอันนี้คงไม่มีเวลาอธิบายมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องปฏิมาวิอันนี้ซับซ้อนกว่านี้แต่ว่าครับ And finally the upper story, and there we find only one form of Shiva
He's shown with a bow and arrow, and this is Tripurantak Shiva. Now, why same sculpture repeated 23 times? And this is again a case where royalty and divinity are merged together. Here, actually, Shiva is also used as metaphor for Raja first, because he was the ruler who brought entire South India under his control, and he also went to North India. He defeated rulers of Sri Lanka. And in fact, the entire kingdom of Anuradhapur was destroyed by Raja, and he was the one who sent embassies to Southeast Asia also. So very powerful king who controlled the entire land. So this is also to show the victory of Raja, because according to story, in Tripurantak form, Shiva defeated demons of three cities by one arrow. So similarly, Raja has brought all the territories under his control. So it's metaphor for the king himself. นะครับถ้าภาพข้างบนที่บอกว่าเป็นรูปของตีปุรันตกะเนี่ยนะครับตีปุรันตกะคือพระศิวะผู้ปราบอสูรสามเมืองนะครับด้วยการยิงธนูเข้าไปเพียงดอกเดียวนะเห็นพระศิวะเนี่ยถือพันธนูทั้งหมดนะครับอันนี้มันมีการเปรียบเทียบกันนะฮะว่าพระเจ้าราชาโจรเนี่ยทรงเป็นดั่งตีปุรันตกะนะฮะเพราะฉะนั้นภาพชั้นบนของเทวาลัยจึงสลักภาพตีปุรันตกะทั้งหมดเลย23ซุ้มนะฮะสลักหมดเลยนะครับคราวนี้พระเจ้าราชาเนี่ยสามารถที่จะปราบเหนือใต้ทั้งหมดนะฮะล้มล้างเมืองอนุราชปุระซึ่งเป็นเมืองหลวงมา1,600 ปีได้นะฮะของลังกายึดลังกาได้ยึดได้ถึงมาลดีฟนะฮะแต่ท่านจะไปพักผ่อนก็ไม่รู้นะฮะไปยึดมาลดีฟได้ยึดอินเดียใต้ทั้งหมดตีอินเดียเหนือนะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยลูกท่านเนี่ยจะสามารถยึดศรีวิชัยได้นะฮะคือราเชนทราจูระคือเขาบอกว่าเป็นเอ็มพายที่น่ากลัวมากจนกระทั่งพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1ต้องส่งบรรณาการมาแล้วบอกว่าอย่ามาตีเขมรนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นตัวพระองค์พ่อนะครับเป็นองค์ลูกเองที่จะมาตีศรีวิชัยนะฮะ The Shikhar, which is 14-storied high, and the colors which you are seeing on the top of these talas, it weighs 80 tons. So my slide cannot do justice to the scale of the temple. You need to be on the side to understand why this temple is called Brihadeshwar or the great temple, because it's huge. And we have found evidence that actually to put this copper kalasha, a ramp which went to several villages was created so that elephants can climb, and then this was put on the top. ครับอันนี้เทวาลัยสูง14 ชั้นแล้วยังมีแบบว่าดาราศาสตร์ที่หนักมากอยู่บนอีกนะครับอันนี้อาจารย์บอกว่ามีทฤษฎีบอกว่าเขาสร้างทางสำหรับช้างลากแบบสะพานทรายนึกออกไหมเหมือนอียิปต์นะพอดีเขาไปสำรวจแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้ทางทรายที่ถูกรื้อเนี่ยมันยังมีร่องรอยอยู่นะฮะคือแล้วลากไปถึงยอดแล้วก็รื้อทางทรายออกนะฮะก็ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าได้ไปดูที่นี่อาจจะนึกออกไหมฮะอาจจะลองดูซิว่าทางทรายอยู่ที่ไหนนะฮะไปตามรอยกันนะฮะ I will finish my lecture with the image of Nataraj, which is very important because South Indian temple architecture is incomplete without discussion on Nataraj. Each temple is having a smaller shrine dedicated to Nataraj, which is representation of Shiva as a dancer. And it was believed that he performed Ananda Tandav in a place called Chidambaram. So there is only temple where we have found a temple, main temple dedicated to Nataraj. Otherwise, in all temples, a subsidiary shrine is there for Nataraj. Now, Nataraj image is represent 5 krityas of creation, protection, dissolution, concealment, and grace. ครับอันนี้เป็นก่อนที่จะจบเนี่ยนะครับอาจารย์อยากจะแนะนำเรื่องพระนาคราชหน่อยนะครับเพราะพระนาคราชเนี่ยจริงๆแล้วมีนาคราชหลายประเภทนะครับแต่ว่าเรากำลังจะพูดถึงอนันทปานทวะนะครับเป็นนาคราชเพียงในอินเดียใต้ซึ่งคนอินเดียใต้เชื่อว่าเสด็จออกมาเต้นที่จิทัมพรัมนะครับในอาณาจักรโจระเพราะฉะนั้นในเทวาลัยของโจระต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีชรายคือมีเท
ทวาลัยที่อุทิศให้กับพระนาตราชนะครับพระนาตราชเนี่ยแสดงการคอมไบน์แสดงการรวมกันระหว่างหน้าที่5หน้าที่อยู่จักรวาลนะครับคือสร้างรักษาทำลายกระทำมายาและอนุเคราะห์อันนี้คือชื่อสันสกฤตนะเนี่ยปัญจกฤตเนี่ยนะฮะสถิตินะฮะสฤษฎินะฮะสถิตินะฮะสังหารติโรธนะแล้วก็อนุเคราะห์นะฮะ So here, this hand is pointing to his raised leg, and other foot is placed on a dwarf. This dwarf symbolizes ignorance. So Shiva, as in Anant Tandav, frees his devotee from ignorance. นะครับแล้วพระศิวะเนี่ยยืนอยู่บนคนแคระนี่เห็นไหมครับคนแคระเป็นสัญลักษณ์ความโง่นะฮะความไม่รู้นะว่าพระศิวะทรงเป็นวิชาอยู่เหนืออวิชชา Here is the hand when it is pointing. Can you see? Oh, sorry. The slide is wrong. Here was the drum, and then can you? This is the fire. You can go back to Yeah, the previous slide. Yeah, look at it. This is the drum. It symbolizes creation. Here is the fire, which is symbol of destruction. The Dandahasta suggests grace, and Abhay is protection. And finally is the promise that ignorance would be removed. นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พระศิวะเนี่ยแสดงปางต่างๆนะครับอย่างเช่นการถือบันดอกเนี่ยแสดงการสร้างนะอยากให้อธิบายไหมว่าทำไมหรือไม่ไหวแล้วนะฮะแสดงการสร้างนะฮะการถือไฟแสดงการทำลายนะฮะการแสดงประทานอภัยแสดงการรักษานะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยพระศิวะทรงมี3หน้าที่นะสร้างรักษาทำลายนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทันทหัสตะนะฮะแสดงการกระทำมายานะฮะคือมายาเนี่ยผมจะเน้นมากเวลาผมสอนปฏิมาวิทยาว่าทุกอย่างในจักรวาลของฮินดูเนี่ยถือเป็นมายาหมดนะฮะแต่พระศิวะเองทรงเป็นผู้กระทำมายาแต่เหนือมายาใช่ไหมพระศิวะทรงไม่เป็นมายาแต่ว่าทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นโลกเป็นบ้านเป็นอะไรเงี้ยท้ายสุดก็ต้องแตกสลายไปหมดใช่ไหมฮะเนี่ยคือมายาพระศิวะเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าหาพระศิวะเพื่อให้หลุดพ้นจากมายาที่พระองค์สร้างนะฮะแล้วการหลุดพ้นนั้นมีอยู่เพียงทางเดียวก็คือต้องไปอยู่ภายใต้เท้าของพระองค์เท่านั้นนะฮะถึงจะหลุดพ้นจากมายาแห่งพระองค์นะฮะเพราะฉะนั้นพระองค์นั้นจึงชี้ไปที่เท้านะฮะนี่คือเรื่องที่5การกระทำอนุเคราะห์นะฮะ Now, one cannot reach to Shiva without pleasing his wife, Parvati. So, every image of Nataraj is accompanied with the image of Parvati called Shivakami. นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการบูชาพระศิวะจะไม่ครบสมบูรณ์เลยถ้าไม่บูชาพลังของพระองค์พระศิวะนะฮะทรงจะทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีพลังเข้าใจไหมฮะพลังของพระองค์เนี่ยขึ้นบุคลิกฐานขึ้นมาเป็นพระศิวกามีผู้เป็นคู่กามของพระศิวะนะฮะศิวกามบางทีจะเรียกว่าศิวกามสุนทรีนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ต้องบูชาคู่กันงั้นขอให้ดูนะครับว่าถ้าพระปารวตียืนคู่กับพระศิวรัตนราชจะเรียกว่าพระศิวกามี Thank you very much. โอเคขอจบเพียงแค่นี้ครับ On behalf of the Center of Ancient and Middle East Asia, I would like to express gratitude to what Assistant Professor Dr. Savita Kumari, and we have some gift from our center. งั้นดิฉันในนามตัวแทนของศูนย์ศึกษาศิลปกรรมเอเชียกันเนโบราณนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าฟังในวันนี้นะคะการเสวนาครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้ฟังนะเพราะจัดมาผู้ฟังไม่มาเราก็จัดมันไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นแบบสอบถามแบบประเมินทุกแท็ก
ถือว่ามีความสำคัญกับงานของเรามากนะคะจะมีสตาฟด้านหลังคอยรับอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอให้ติดตามการเสวนาครั้งที่ 2 ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ